ของอะไรทุกอย่างเกิดได้ก็ดับได้เป็นธรรมดาไม่ว่าของอะไรจะให้เที่ยงแท้แน่นอนเนี่ยหาไม่มีอีกแล้วเกิดได้มันก็ดับได้มันเป็นของธรรมดาเลยลูกหลานเอ้ยเดือนมิถุนายน2547ที่กูจะได้ล่ำลาพาจากพวกมึงกูมาพูดให้พวกมึงฟังวันนี้พวกมึงจะได้รู้ว่าขึ้น3 ค่ำเดือน8ปีวอกวันเสาร์เดือนมิถุนายน2547วันที่กูพูดให้ฟังวันนี้พวกมึงเมื่อเวลากูตายแล้วก็พากันมารดน้ำก็ดีคนไหนอยู่ไกลก็ไม่ต้องมารถลำบากลูกหลานเลยมารดได้มาร้อนตามกูได้กูก็ไม่มีโอกาสที่จะฟื้นขึ้นมาคุยกับพวกมึงดอกให้พวกมึงสร้างคุณงามความดีเอาอย่าง